ชมไม้เป็นบทเหเรืออีกบทหนึ่งที่เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรถ่ายทอดความรู้สึกถึงนางอันเป็นที่รักผ่านพันไม้นานาชนิดมีเรื่องเล่าว่าระหว่างการเสด็จตามสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเรือเดินทางผ่านพันไม้นานาชนิดเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรเกิดอาวรณ์ถึงนางอันเป็นที่รักจึงประพันธ์บทหีชมไม้ขึ้นมาการพรรณนาของบทประพันธ์เป็นการชมดอกไม้ในเวลากลางวันสอดแทรกคำประพันธ์และอารมณ์ให้ผู้อ่านคอยตามรูปแบบคำประพันธ์คือใช้กาบห่อโครงมีศิลปะการประพันธ์ทำให้เกิดภาพพจน์และความรู้สึกทางสุนทรียะอันได้แก่ความชื่นชมในสิ่งสวยงามตามธรรมชาติความไพเราะของดนตรีนอกจากนี้บทหีชมไม้ยังแสดงถึงขนบธรรมเนียมประเพณีเช่นประเพณีการแต่งกายผู้หญิงห่มผ้าสบายคลุมไหล่รวมถึงงานฝีมือของหญิงไทยในสมัยโบราณเรือชายชมมิ่งไม้มีพันริมท่าสาครคันกินเกลียงเห็ดดอกออกแก้มกันชูช่อหอมหืนรื่นรสเพียงกินเนื้อนวลนางเรือชายชมมิ่งไม้ริมท่าสวายหลากหลายพันเผ็ดดอกออกแก้มกันส่งกินเกียงเพียงกินสมอนดวงพวงนางแย้มบานสะแลมแย้มเกสรคิดความยามบางอ่อนแย้มโอดกินพิมพรายงามจำปานาแน่นเนืองที่กีบเหลืองอารามคิดคะนึงถึงนงรามผิวเหลืองกว่าจำปาทองประยงทรงพวงห้อยระยะย้อยห้อยพวงกรองเหมือนอุบะนวลละอองเจ้าแขวนไว้ให้เรียมชมพุทธจีบกีบสาแลมพิกุลแกมแซมสุกรมหอมช่วยรวยตามลมเหมือนกินน้องต้องติดใจสาวหยุดพุทธชาติบ้านเกลื่อนกลาดดาดดาไปนึกน้องกลองมาลัยวางให้พี่ข้างที่นอนพี่กุลบุญนาคบานกินหอมหวานสานขจรแม่นุชสุดสายสมอนเห็นจาวรอ่อนที่ชายเป่งแต่อูแก้วกาลงบานบุษบงทรงกินอายหอมอยู่ไม่รู้หายขายกินผ้าเจ้าตาตรูมาริวันพันจิกจวงดอกเป็นพวง
รวงเรนูหอมมาน่าเอ็นดูชูชื่นจิตคิดวานิดาลำดวนหวนหอมตลบกินอายอบศพหน้าสังนึกทวินกินบุงารำไปเจ้าเศร้าถึงนางรวยรินกินรำเพยคิดพี่เคยกินกลางนั่งแนบเอวบางห่อนแหห่างว่างเว้นวันชมดวงพวงมาลีสีเสาวภาคหลากหลายพันวานิดามาด้วยกันจะอ่อนพี่ชมเชย